ห่างจากที่ทำการอุทยานประมาณ500 เมตรมีความสูงจากระดับน้ำทะเลตั้งแต่100ถึง400 เมตรค่ะแบ่งเป็นชั้นต่างๆมี7ชั้นมีระยะห่างจากชั้นล่างสุดไปยังชั้นบนสุด 1,500 เมตรลำน้ำเมื่อตกลงมาแล้วจะไหลลงสู่แม่น้ำแควน้อยบริเวณอุทยานเดิมน้ำตกนี้ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าสะดองมองลายเชิญรับชมวิดีโอได้เลยค่ะ